เรามาไม่ทำอะไรด้วยกันไหมปกติคุณต้องรักษาเวลาใช่ไหมไม่ใช่แค่เวลาของกิจวัตรประจำวันแต่เวลาของจังหวะชีวิตเวลาของความคาดหวังมีแต่สิ่งที่ต้องทำตลอดเวลามีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อแดดเธอบนดาวเคราะห์ขี้กังวลเล่าว่าคนเราไม่ได้ใช้ชีวิตตามเวลาแบบนี้มาตลอดเรากินเมื่อหิวนอนเมื่อง่วงแต่งงานเมื่อรักลาจากเมื่ออยากจะไปเราแค่ใช้ชีวิตตามเวลาของตัวเองเรามาที่เขื่อนเชี่ยวหลานเพราะว่ามีบทหนึ่งในหนังสือเปรียบเทียบว่าตั้งแต่มีนาฬิกาไฟฟ้าหรืออินเทอร์เน็ตโลกเราก็เหมือนเชื่อมต่อกันด้วยกระแสประสาทของไฟฟ้าแผ่ขยายความนิยมความคาดหวังและการเปรียบเทียบไปทั้งโลกแต่พอดีที่เชี่ยวหลานเนี่ยมันเป็นที่พิเศษไม่มีสัญญาณละ 4 วัน 3 คืนที่นี่จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์หรือไฟฟ้าเราก็อยากรู้ว่าถ้าเราถูกตัดขาดออกจากดาวเคราะห์ขี้กังวลที่เขาว่าในหนังสือเล่มนี้ถ้าเรากินเมื่อหิวไม่ใช่เพราะมันเป็นเวลาอาหารถ้าเราตื่นเมื่อแสงตะวันขึ้นไม่ใช่แค่เพราะเราต้องตื่นไปทำงานความรู้สึกอื่นๆในใจมันจะหายไปไหมเราก็เลยอยากจะแชร์ทริปนี้แล้วก็เรื่องที่เราอ่านในหนังสือเล่มนี้ให้คุณฟังเราไปอยู่แพชื่อเขาศกอีโคของเพื่อนที่ชื่อบอสสวยมากแต่มาถึงเราฝนตกเลยฝนตกเลยจริงๆหุยน้ำมันน่าเล่นมากเลยอะน้ำใสมากแล้วแบบมีปลาด้วยอะอ้าวจะบอกว่ากางเกงตัวเนี้ยคือกางเกงจากตอนที่วาดไว้จำได้ไหมเราเอามาซักกลายเป็นกางเกงลายอย่างนี้แล้วพอไม่มีสัญญาณหรือไฟฟ้าเราก็เลยตัดสินใจปิดมือถือไปเลยทำให้เราไม่รู้เวลาเป็นสิ่งแรกที่เรารับรู้เลยคือพอไม่มีมือถือแล้วอะเราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยมันเป็นเวลาอะไรถึงเวลากินข้าวหรือยังโอ้ใช่ไหมซึ่งวันแรกอะเรารู้สึกเครียดมากเลยที่เราไม่มีนาฬิกาทั้งที่เราก็ไม่ได้ต้องเอาเวลาไปทำอะไรคนที่เขียนหนังสือเรื่องนี้เขาก็เริ่มบทแรกโดยการเล่าว่าเขาเถียงกับคนใน Twitter ทั้งที่เขาไม่รู้ว่าเขาเถียงไปทำไมแล้วเถียงจนเป็นแพนิคเลยนะบทแรกของหนังสือเล่มนี้ก็เลยชื่อจิตใจที่เคร่งเครียดในโลกที่เครียดขมึงและไอ้เรื่องที่เราเครียดกันเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเครียดไปทำไมเราก็เลยได้ความว่าก็ไม่ต้องไปสนใจมันสิวะไม่รู้เวลาแล้วไงอะหาอะไรทำดีกว่านำมาสู่บทที่2ของเล่มนี้ก็คือทำยังไงถึงจะมีความสุขเล่นด้วยได้เล่นบ้างไหมไอติมที่ชื่อปั่นนะเจนก้าในเขื่อนเนี่ยมันยากกว่าเล่นเจนก้าปกตินิดนึงน่าจะเป็นเพราะไม้มันบวมหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแบบมันชื้นๆอะน้องไอติมเนี่ยเป็นเด็กที่ปิดเทอมก็เลยมาอยู่ที่แพรตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่แพรน้องไม่มีเน็ตเล่นน้องเล่นแต่ไอเจนก้าเนี่ยแหละเราเงินก่อนคนแพ้โดนอะไรคนแพ้วิ่งไปอ้าปากกินฝน1 ทีโอเคปะคือพูดก็พูดเถอะเราว่าเราเป็นคนที่เล่นเจนก้าเก่งมากโดยเฉพาะเวลาที่อยู่ในร้านเหล้าไอติมตบมือเราแย่แล้วแต่เรารู้สึกว่าสกิลเราไม่มีประโยชน์เลยเมื่ออยู่ต่อหน้าเด็กน้อยที่ปิดเทอมและเล่นเจนก้าทั้งวันเริ่มบอกไปเราเป็นคนเกลียดการพ่ายแพ้สุดๆขนมไหมเก่งมากโอเคเดี๋ยวเอาไปกินน้ำฝนไอชิบหายตั้งกฎเองโดนเองจริงมันก็สนุกดีเหมือนกันนะรู้ตัวอีกทีก็ลืมเวลาไปแล้วแล้วก็ลืมด้วยว่าก่อนหน้านี้เครียดที่ไม่มีนาฬิกาฝนก็รสชาติดีรสชาติเหมือนน้สุดท้ายพอไม่มีอะไรทำเราก็กลับไปหาการวาดรูปแทนที่ตอนแรกทริปเนี้ยเราบอกตัวเองว่าเราจะไม่วาดรูปเพราะเราเบื่อแล้วแต่มันสวยจนอดวาดไม่ได้อะคือวาดรูปก็แล้วเล่นเกมก็แล้วนอนก็แล้วฝนก็ยังตกอยู่ว่ายน้ำไหมน่าจะต้องว่ายน้ำแล้วแหละไม่มีอะไรทำแล้วอะแล้วเราก็ไม่อยากอาบน้ำด้วยน้ำมันไม่มีน้ำร้อนอะเราก็เลยคิดว่าถ้าจะต้องอาบน้ำเย็นแล้ว
เราก็ขอลงไปว่ายน้ำให้ชื่นใจแล้วก็กลับขึ้นมาแห้งดีกว่า ในบทที่ชื่อ Fear and Time บอกว่าคนเราไม่ได้มีนาฬิกาพกพาได้มาตลอด แต่ว่าเพิ่งมามีตอนศตวรรษที่ 16 และคนที่มีนาฬิกาแรกๆเนี่ยก็บ่นว่าเขามัวแต่เช็คนาฬิกาจนไม่มีสมาธิทำอะไรเลย พอมีโทรเลข คนก็บ่นว่ามัวแต่รอโทรเลขจนไม่มีกระจิตกระใจทำอะไร มันฟังดูคล้ายๆ กับพวกเราที่เช็คโทรศัพท์ ทั้งที่มันก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดต ตลกดีที่หลายร้อยปีผ่านไป คนเราก็มีปัญหาที่เหมือนกันมากกว่าที่คิด เรานอนไม่หลับเพราะว่าความรู้สึกอึดอัดที่คล้ายๆกัน มันไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วเนาะ นี้น่าจะไม่ถึง7 โมงเช้านะคะแล้วหมอกมันก็ลงแบบต่ำมากๆเลยอะดูดิก็จะแบบว่าจะพายเรือไปแล้วเอื้อมมือไปจับเมฆได้เลยอะ ดูหมอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูถ้ำที่มันซ่อนอยู่ในภูเขากัน ถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ้ำปะการังกันอ๋อสภาพมันไม่ได้ใช่ไหมพี่ปูเบื้องหลังผมสวยในทุกๆซีนก็คือไงเป็นไงทุกคนเป็นไงที่เราหน้าสวยสภาพใสมาตลอดก็เพราะว่า ตัวแป้งที่ปั่นใช้นะคะคือ BSC Sea Cover Light Powder ค่ะ ซึ่งเป็นแป้งที่มี SPF 25 PA บวกๆเลย แป้งตัวเนี้ยมีคุณสมบัติในการกระเจิงแสง แล้วก็สะท้อนแสงสีชมพูออกจากผิวค่ะ ก็เลยช่วยอำพรางริ้วรอยบนใบหน้า มันทำให้หน้าดูนวลเนียนเปล่งปลั่ง แล้วก็กระจ่างใส ที่สำคัญคือเขามีทั้งหมด 5 เฉดสีด้วยทำให้แป้งเนี่ยมันไม่ได้ทาไปแล้วมันทำให้หน้าเราแบบสีเปลี่ยนนะคะคือมันสามารถทาเราให้ลุคที่เหมือนผิวเราไบรท์ขึ้นนวลเนียนขึ้น แต่ก็ยังเป็นสีผิวของตัวเองอย่างป่านเนี่ยเป็นคนที่ผิวแทนออกเหลืองๆใช่ไหมคะก็เลยใช้สีเฉด C2 ค่ะแป้งตัวเนี้ยยังมีความติดทนนานด้วยค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบความเป็นธรรมชาตินะคะก็ BSC Sea Cover Light Powder เลยค่ะ กิโล200 เมตรเหรอคะ 1 กิโลกับ200 เมตร แล้วขากลับ กับทางเดิมกับทางเดิม อีก1 กิโล200 เมตรเหรอคะ ใช่ใช่ เฮ้ยได้ไปเถอะ เคยเดินป่าที่ไหนวะ ไม่ชอบเคยไม่ชอบ มาแล้วผมคิดกันท่ากันยุงกันไว้ให้กัน อดทนความอดทนขนาดที่จะทำให้เราไปถึงได้ ถ้ำปะการังเนี่ยเหมือนเป็นไฮไลท์ของเขื่อนเชี่ยวหลานค่ะ แต่ว่าทางเข้าถ้ำน่ะอยู่ในทะเลสาบที่แยกจากตรงส่วนอื่น เราก็เลยต้องเดินป่าเข้าไป เสร็จแล้วก็ต่อด้วยแพ ทุกคนคะถ้าอยากดูคนเดินป่าแล้วมีความสุขไปดูพี่กระพลอย ถ้าอยากดูคนเดินป่าแล้วมีความอนาถดูปัน ไม้ไผ่อันใหญ่เป็นเริ่มเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าไม้ไผ่เป็นหญ้าพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นี่คือรอยช้างที่เดินลงมานะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเดินหรือเขาลื่นลงมา ชอบความรู้สึกที่แบบเป็นแผลที่ยืนได้ก็อยู่ใกล้น้ำมากเลยอะคือพอเดินมาร้อนๆแล้วมาเจอน้ำเย็นๆนี่แผลนี่แบบดีมากดีอ่ะ มีความสุขจังทำข้างหน้าค่ะถ้ำปะการังซึ่งมันเป็นถ้ำที่ข้างในเนี่ยมีหินงอกหินย้อยหน้าตาเหมือนหินปะการัง ซึ่งเขาก็บอกว่าประมาณ 2.5 ล้านปีที่แล้วบริเวณเนี้ยน่าจะเคยจมอยู่ใต้ทะเลมาก่อน ก็เลยมีหินปะการังอยู่ในถ้ำนะคะ ไกด์เขาก็จะชี้ให้ดูหินนู่นหินนี่แล้วให้จินตนาการว่ามันเป็นรูปทรงอะไร ก็สนุกดีแบบฆ่าเวลาเพลินๆทำอะไรมาเยอะมากไม่อยากจะเชื่อมันเพิ่งเวลากินข้าว คือที่แพรเนี้ยธีมของเขาคือความอีโคเขาก็เลยจะพยายามใช้อะไรที่มันแบบสามารถรีไซเคิลได้ ข้าวก็เลยเสิร์ฟมาในปิ่นโตแบบน่ารักมานั่งอ่านหนังสือที่นี่แค่ 2 วันก็รู้สึกว่าความกังวลของมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กจังเมื่อเทียบกับธรรมชาติที่สวยและกว้างขนาดนี้
This is as good a day as any สวยมาก to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many. นอกจากเราจะย้ายมานอนแพ500 ไร่แล้ว วันที่2อากาศยังแดดออกต่างจากวันแรกก็เลยได้วิวอีกแบบหนึ่ง พอเรามาเที่ยวแบบ disconnect สัก 2-3 วันอะเราก็รู้สึกว่าการหยุดใช้โซเชียลมีเดียมันช่วย refresh จิตใจจริงๆนะ แต่เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่โชคดีที่สามารถวาดรูปหรืออะไรได้ทำให้เวลาเราเห็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นความทรงจำที่ดีอะเราก็เก็บมันเป็นรูปวาดแล้วก็แชร์มันเป็นรูปวาดหรือนึกออกไหมมันเรามีวิธีที่จะแบบแชร์ความทรงจำของเราซึ่งไปมาเราว่าคนที่ใช้โซเชียลมีเดียจริงๆส่วนใหญ่ก็คงแค่อยากจะแชร์เรื่องที่ตัวเองชอบเรื่องที่ประทับใจหรือว่าความทรงจำที่ไปเจอมาอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าก็แค่ถ้าการเล่นโซเชียลมีเดียมันทำให้คุณรู้สึกแบบเครียดกดดันรู้สึกไม่ดีกับตัวเองเหมือนที่เราพูดกันตลอดคลิปนี้ที่ผ่านมาเราว่าให้คิดซะว่ามันเป็นแค่โมเมนต์หนึ่งเป็นแค่แบบ snap หนึ่งของความทรงจำของคนคนนั้นในวันนั้นแค่นั้นเองแบบทริปนี้เราก็ทำอะไรตั้งเยอะแยะแต่ว่าเราก็เพิ่งมานั่งวาดรูปตรงนี้แค่แป๊บเดียวดังนั้นแบบก็อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครแล้วก็เก็บความทรงจำดีๆของตัวเองไว้ในแบบของตัวเองแล้วก็นานๆทีก็ disconnect บ้างมันก็น่าจะดีนะ พอเราอ่านหนังสือจบแล้วก็ไม่มีอะไรทำเขาก็เลยชวนออกไปส่องสัตว์ป่าตอนพระอาทิตย์ตก เราก็ไม่คาดหวังนะเพราะเขาบอกว่ามันไม่ได้ออกมาทุกวัน แต่เราเจอเต็มๆเลย Today and not tomorrow. เราแค่คิดว่าอยากมาหาที่อ่านหนังสือเฉยๆ แต่รู้สึกว่าได้เจออะไรมากกว่านั้นเยอะมาก มันเป็นทริปที่ดีของเรา ก็หวังว่าคุณจะชอบหนังสือที่เล่าให้ฟังนะ It's a good day to live. ตลอดทริปเนี้ยไม่ว่าปั่นจะแบบเล่นน้ำเดินป่าทำนู่นทำนี่ก็คือทาแค่แป้งตัวนี้ตัวเดียวกับลิปมันอีกนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ก็เป็นลุคที่ทุกคนเห็นตลอดทั้งคลิปเลยซึ่งนอกจากที่ปั่นใช้แล้วนะคะแป้ง BSC ก็ยังมีสูตร Super Extra Cover High Coverage Powder SPF 30 ค่ะตัวเนี้ย PA บวกเลยและตัวสุดท้ายเลยสำหรับแป้ง BSC คือรุ่น Smoothing Matte Powder SPF 20 PA บวกค่ะแล้วถ้าเกิดว่าสาวๆสายมูแล้วก็สายบุกมิงเนี่ยทางแบรนด์เขามีสติกเกอร์แปะตลับแป้งน่ารักให้ด้วยลองไปติดเล่นตกแต่งตลับแป้งให้สวยเก๋ไม่ซ้ำใครได้ด้วยนะคะ